สวัสดีครับก็มาอยู่กับเพจ Unitech กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็มีสินค้าของ Unitech นะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงนะครับผมแปลงสัญญาณจาก DisplayPort ออก VGA นะครับผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็จะเป็นการ์ดจอนะครับการ์ดจอรุ่นใหม่ที่เป็น DisplayPort นะครับส่วนจอนะครับยังเป็น VGA หรือว่าจอรุ่นเก่าที่ยังไม่มีช่องเสียบ DisplayPort นั่นเองนะครับผมเราก็ใช้ตัวนี้แปลงแทนได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อจอใหม่นะครับหรือว่างบที่จะซื้อจอใหม่เรายังไม่มีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคของเขานะครับหรือว่าคุณภาพของภาพที่ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะได้ความชัดของภาพที่ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับก็คือความชัดของสาย VGA นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะ 1080p นะครับผมซึ่งความคุณภาพของภาพของสาย DisplayPort นะครับผมอยู่ที่ 1920 คูณ 1002 นะครับผมแต่ว่าเมื่อแสดงออกจอแล้วจะได้เป็น 1080p นะครับเพราะว่าความชัดของอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับหรือว่าความชัดของ VGA นั่นเองนะครับอยู่ที่ 1080p นะครับผมซึ่งการเชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องลงไดเวอร์หรือว่าไม่ต้องมีซอฟต์แวร์นะครับผมสามารถลงเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมก็เสียบที่คอมพิวเตอร์ที่เป็น DisplayPort นะครับออกจอไม่ว่าจะเป็นจอLCD นะครับหรือว่าจอทีวีโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าจอคอมนะครับผมที่เป็น VGA นะครับผมสามารถใช้ตัวนี้แปลงได้เลยนะครับเราไม่ต้องซื้อจอใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวสินค้านะครับผมตัวสินค้านะครับผมก็มีสายที่สั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นอะแดปเตอร์แปลงนั่นเองนะครับผมตัวนี้ในหัวของ DisplayPort นะครับผมซึ่ง DisplayPort นะครับผมจะมีลักษณะที่คล้ายกับ HDMI นะครับผมแต่ว่าจะแตกต่างกันที่เขี้ยวนะครับซึ่งเขี้ยวของ DisplayPort นะครับจะมี20เขี้ยวนะครับ HDMI จะมี19เขี้ยวนะครับผมอันนี้คือที่แตกต่างกันนะครับผมนี่เป็นหัว Go Page นะครับผมซึ่งนำสัญญาณได้ดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับในส่วนของ VGA นะครับผมนี่ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับ VGA นะครับผมตัวนี้มันแปลงสัญญาณได้ยังไงนะครับผมเพราะว่าในตัวสายหรือว่าในตัวของเขาเรียกว่าในตัวของหัวพอร์ตนะครับมีชิปที่ใช้แปลงสัญญาณนั่นเองนะครับผมก็สามารถแปลงสัญญาณได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองเทสกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเสียบสายแปลงตัวนี้นะครับผมของ Unitech ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวสาย VGA นะครับผมนะนี่เลยเข้ากับตัวสาย VGA นะครับผมแล้วก็ใช้ตัว DisplayPort ตัวนี้นะครับผมเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผมที่เป็น DisplayPort นะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมแค่เสียบสาย VGA เข้าไปนะครับผมนี่เลยแล้วก็ใช้ตัว DisplayPort นะครับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนี่นะครับผมสังเกตเห็นได้ว่านะครับผมจะไม่ได้ลงไดเวอร์หรือว่าไม่ได้โหลดซอฟต์แวร์นะครับผมของเจ้าตัวสายแปลงเลยนะครับผมแค่เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเป็นการง่ายสำหรับการใช้งานนั่นเองนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากในการโหลดโปรแกรมหรือว่าลงไดเวอร์นะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับผมตัวนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับผมสายแปลงนะครับระหว่าง DisplayPort ออก VGA นั่นเองนะครับของ Unitech ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Y-5118E นะครับผมนะตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับใช้งานง่ายนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์แปลงตัวนี้นะครับไว้ใช้งานนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อจอใหม่นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทางหน้าเพจของเราได้นะครับเพจ Unitech Thailand นะครับทักแชทเข้าไปเลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมช่อง YouTube ของ Unitech Thailand กันด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปรีวิวของสินค้าของ Unitech เข้ามาเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกับแบรนด์ Unitech มากขึ้นนะครับว่าสินค้าเขามีคุณภาพดีจริงนะครับผมตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ